ศิลปะเป็นของไม่มีประโยชน์เป็นประโยชน์ที่กิ๊บบังเอิญเจอในหนังสือเล่มนี้ในหลายๆเล่มที่กิ๊บมีอยู่มากมายแต่ว่าอ่านไม่หมดพูดในฐานะคนที่เติบโตมากับการวาดรูปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่กิ๊บได้ยินประโยคนี้แล้วมันก็เป็นทัศนคติที่ชาวศิลปะชาวครีเอทีฟต้องพบเจออยู่เรื่อยๆในลักษณะที่ว่าสังคมไม่ให้คุณค่ากับงานศิลปะกิ๊บคิดว่ากิ๊บอธิบายได้ว่าเพราะอะไรคลิปวันนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Epidemic Sound ค่ะทุกเพลงที่ทุกคนจะได้ยินในคลิปนี้รวมถึงคลิปอื่นๆด้วยเอามาจากเว็บ Epidemic Sound หมดเลยแต่ว่าไว้ก่อนอันนี้คือ Maslow Hierarchy of Needs หรือว่าลำดับขั้นความต้องการของ Maslow แต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงคุณ Maslow คนเดียวค่ะเขาหมายถึงมนุษย์ทั้งหมดเขามี5ขั้นค่ะความต้องการทางกายภาพข้าวปลาอาหารน้ำความปลอดภัยความสัมพันธ์การได้รับความเคารพนับถือและก็ความสมบูรณ์ของชีวิตหรือการได้ทำตามเป้าหมายของชีวิตซึ่งตามที่กิ๊บเข้าใจเหมือนกับว่าการที่เราจะไปขั้นต่อไปได้หมายความว่าขั้นก่อนหน้าของเราต้องได้รับการเติมเต็มแล้วทีเนี้ยให้ทายว่าศิลปะมันอยู่ขั้นไหนถ้าความหมายของการทำงานศิลปะคือการได้แสดงตัวตนอะไรสักอย่างของเรามามันก็น่าจะอยู่ในไม่ขั้นเคารพนับถือก็ความสมบูรณ์ของชีวิตเพราะงั้นตราบใดที่คนคนนึงยังท้องไม่อิ่มไม่มีบ้านอยู่หรือว่ายังไม่มีความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตทั้งในเรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องสุขภาพถ้าอ้างอิงตามทฤษฎีเนี้ยของมาสโลว์หมายความว่าศิลปะสำหรับเขาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปนะกิ๊บก็เอาทฤษฎีมาจับแพะชนแกะเองและคิดว่ามันก็พออธิบายอะไรได้หลายๆอย่างอยู่แต่มันก็มีค่ะคนที่พูดออกมาจากปากเลยว่าศิลปะเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ในยุควิกตอเรียนหรือว่าช่วงยุคประมาณต้นศตวรรษที่19ถึงศตวรรษที่20เนี่ยงานศิลปะยุคนั้นมันจะต้องมีคำสอนมีคติสอนใจอย่างเช่นบทกวีเชิดชูภรรยาในอุดมคติว่าจะต้องดูแลลูกและสามีและไม่เห็นแก่ตัวยังไงหรือภาพวาดที่ต้องการสอนว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีหรือภาพวาดที่บอกว่าเราไม่ควรละทิ้งหน้าที่เพื่อไปหาสาวในยุคนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำสอนไม่มีคติสอนใจอะไรแบบเนี้ยก็มักจะโดนตำหนิและอยู่มาวันหนึ่งค่ะคุณออสการ์ไวล์ที่เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงคุณออสการ์เนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งค่ะชื่อว่า The Picture of Dorian Gray ทำเป็นหนังด้วยในหน้าแรกของหนังสือเนี่ยเขาก็เขียนว่า all art is quite useless แล้วก็มีคนสงสัยแล้วก็เขียนจดหมายไปหาเขาว่าช่วยอธิบายได้ไหมว่าที่เขียนไว้หมายถึงอะไรที่อาจจะแปลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลองดูแล้วกันศิลปะมีหน้าที่แค่สร้างมูดศิลปะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสั่งสอนหรือสร้างอิทธิพลศิลปะมันก็ไร้ประโยชน์เหมือนกับดอกไม้ดอกไม้มันก็บานของมันเองเราได้มองดอกไม้เราก็มีความสุขคนอาจจะเด็ดดอกไม้ไปเพื่อนำไปขายและสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแต่ว่าอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับดอกไม้เลยซึ่งในยุควิกตอเรียนตอนนั้นเนี่ยคือแบบว่าฮือฮามากแต่มันก็ยังเป็นไอเดียที่ยังถูกพูดถึงและส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้ที่ทุกคนเห็นว่ากิ๊บหายไปอัพคลิปไม่ค่อยบ่อยคือมันมีช่วงนึงที่กิ๊บตัดสินใจว่ากิ๊บจะไม่ทำคลิปเลยประมาณ2 เดือนช่วงนั้นก็มีความไม่สบายใจอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกันเป็นความรู้สึกที่ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์แทบทุกคนจะรู้สึกเวลาที่ไม่ได้ลงคลิปนานๆในช่วง2 เดือนนั้นเนี่ยกิ๊บมีอะไรในหัวเยอะมากหนึ่งในนั้นคือคำถามที่ว่าเราจะกลายเป็นคนไม่มีประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าคนดูจะมองว่าเราหมดประโยชน์แล้วไหมแล้วถ้าเราไม่ทำคลิปที่มันไวรัลหรือว่ายอดคอมเมนต์เยอะๆยอดวิวเยอะๆยอดแชร์เยอะๆแบรนด์สปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็จะมองว่าเราหมดประโยชน์เหมือนกันหรือเปล่าช่วงที่หนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once เข้าโรงเนี่ยกิ๊บไม่ได้ไปดูแต่ว่ามาดูใน HBO คือเวลามีแบบเพจหนังเขาโพสต์เรื่องนี้ใน Facebook อะไรเงี้ยกิ๊บก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่าคนพูดอะไรกันบ้างก็จะเห็นคอมเมนต์แนวแบบว่าไม่เก็ตไม่สนุกเลยหรือไม่เข้าใจหรือดูไม่จบอะไรเงี้ยหรือว่าหลับอะไรประมาณนั้นซึ่งกิ๊บว่าก็เข้าใจได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ตอนที่กิ๊บดูครั้งแรกเนี่ยคือแบบหนังที่มันดูเหมือนแบบบ้าๆบอๆอย่างนั้นอ่ะมันอธิบายความรู้สึกอะไรสักอย่างที่กิ๊บรู้สึกมานานแล้วอะแต่ว่าไม่สามารถอธิบายออกมาได้แล้วกิ๊บก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันนี่แหละตอนที่กิ๊บดูเรื่อง Insight ของโบ เบิร์นแฮม
มีอยู่ใน Netflix เขาเขียนว่าเป็น comedy special ซึ่งก็ควรจะแบบดูแล้วตลกใช่ไหมก็มีตลกนะแบบมีหัวเราะแบบคิกคักนิดหน่อยที่เหลือก็คือ what ดูแล้วซึมไปเลยคลิปนี้เนี่ยคืออยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นศิลปินเป็นครีเอเตอร์เป็นครีเอทีฟเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านนี้คนที่มีอะไรที่อยากจะทำหรือคนที่มีความชอบอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดกับอยู่กับวงจรของการทำเพื่อสนองความต้องการของคนอื่นซึ่งคนอื่นในที่นี้ก็หมายถึงทั้งความคาดหวังของคนอื่นลูกค้าคนดูอัลกอริทึมหรือกำลังทะเลาะกับตัวเองสิ่งที่อยากจะบอกก็แค่ทำตามใจตัวเองบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะมันอาจจะไม่มีประโยชน์เสมอไปแต่ว่ามันไม่ไร้ค่าแน่นอน Always remember that the reason that you initially started working was that there was something inside yourself that you felt that if you could manifest it in some way, you would understand more about yourself and how you coexist with the rest of society.I think it's terribly dangerous for an artist to fulfill other people's expectations. I think they generally produce their worst work when they do that. I'm not making it for them. I'm making it for me. It turns out that when you make something truly for yourself, you're doing the best thing you possibly can for the audience. If you go to the movies, so many big movies just not good. It's because they're not being made by a person who cares about it. They're being made by people who are trying to make something that they think someone else is going to like. That's not how art works. คลิปวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Epidemic Sound นะคะที่ซัพพอร์ตกิฟในการทำสิ่งที่กิฟอยากทำมาตลอด Epidemic Sound คือเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเขามีเพลงมากกว่า 40,000 เพลงแล้วก็ Sound Effects มากกว่า 90,000 เสียงมีเพลงใหม่ทุกๆสัปดาห์แล้วก็มีหลายแนวมากๆอย่างเพลงที่กิฟใช้ในคลิปนี้ก็มีทั้งเพลงแจ๊สเพลงออร์เคสตราแล้วก็เพลงฟังก์แถมเขายังมีฟีเจอร์ stems หรือว่าแยกชิ้นเครื่องดนตรีให้เราด้วยทำให้เราสามารถเอามาตัดต่อได้ยืดหยุ่นขึ้นถ้าได้เพลงที่เกือบจะถูกใจและแต่ว่ายังไม่ถูกใจมีฟีเจอร์ไฟล์ similar ค่ะที่เราสามารถหาเพลงหรือว่า sound effects ที่เป็นแนวใกล้เคียงกันได้หรือถ้าอยากเลือกเองก็สามารถเลือกได้จากธีมแล้วก็ playlist ที่ทางเว็บไซต์เขาจัดเอาไว้ให้แล้วพอเราลิงก์เว็บไซต์กับช่องของเราเนี่ยเขาก็จะมี music recommendation หรือว่าแนะนำเพลงอ้างอิงจากเพลงที่เราดาวน์โหลดก่อนหน้านี้หรือว่าอ้างอิงจากเพลงที่เราใช้ในช่องของเราเหมือนมี curator ส่วนตัวช่วยคัดเลือกเพลงให้สะดวกมากๆใครเป็น creator สามารถใช้ personal plan ได้เลยค่ะส่วนใครเป็น freelance ตัดต่องานให้คนอื่นด้วยใช้ commercial plan ได้เลยสามารถใช้เพื่อการพาณิชย์ได้ปลอดภัยไม่มีใครเคลมแน่นอนใครสนใจสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างจะได้ทดลองใช้ฟรี7 วันวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า